อนในโรงพยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าแพทย์ค่านอนค่าออกซิเจนค่ายานะคะ It also covered income or payment for the death of family members in case of an unfortunate outcome. ค่ะแล้วก็สำหรับคนที่เกิดเหตุหมายถึงว่าไม่สามารถผ่านโควิดได้นะเสียชีวิตนะคะอันนั้นก็มีประกันชีวิตนะคะที่จ่ายให้ Now, I'm particularly proud of this number because it demonstrates that Allianz is there when our customers need us. ก็บอกนี้ค่ะว่าดูแล้วตัวเลขอันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ใหญ่เนาะแต่ว่าคุณทอมอยากจะบอกว่าเราภูมิใจมากค่ะกับตัวเลขนี้เพราะว่ามันบ่งบอกว่าเรามีการอยู่เพื่อที่จะดูแลแล้วก็ปกป้องลูกค้าเราค่ะ Family members are ill, when parents pass away, when things happen, Allianz stands behind our customers 100%. ค่ะแล้วก็ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยอาเลียนสิทธิยาอยู่เคียงข้างลูกค้าของเราค่ะ I'm also very proud of this number because in spite of close to $1 billion of additional COVID claims, we had the best year ever in terms of operating profit, and in addition, we are at 292% capital ratio. In other words, Allianz is solid even with the COVID claims. ก็บอกอย่างนี้ค่ะว่าแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลขเคลมเยอะขนาดนี้เนี่ยเกือบ1,000 ล้านเนาะแต่ว่ามันก็เป็นปีที่เราได้กำไรเยอะมากเช่นเดียวกันในปี2022ที่ผ่านมาแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามี capital ratio หรือว่าเงินสำรองนะคะถึง 292% เลยดังนั้นเนี่ยเราอยู่ในจุดที่มั่นคงนะคะแล้วก็พร้อมที่จะอยู่ดูแลลูกค้าของเราเลยค่ะ So a great year in terms of serving our customers, a great year in terms of profitability, overall a great year. ปีที่แล้วถือเป็นปีที่ดีมากเพราะ1เราสามารถดูแลลูกค้าได้และสามารถจ่ายเคลมได้มากขนาดนี้และอันที่2เรายังคงได้กำไรมากเช่นเดียวกันค่ะถือว่าเป็นปีที่ดีจริงๆค่ะ Now in terms of sales, we grew at 4% year on year from 2020 in terms of new business sales. ในแง่ของยอดขายนะคะปีที่แล้วเนี่ยเราเติบโตเองมีประมาณ 4% ค่ะ Now we are number 7 in terms of the market share overall for life and health insurance in Thailand. แล้วก็เรามี market share อยู่ที่อันดับ7นะคะ In addition, we are number 4. We jumped 3 places up in terms of health share. So we are number 4 in terms of health insurance sales in Thailand. แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าดูในเรื่องของยอดขายของเบี้ยสุขภาพเนี่ยเราเป็นที่เท่าไหร่เราเป็นที่4ค่ะเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับการขายสินค้าสุขภาพอันนี้พวกเรารู้กันอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีการวัดด้วยว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ So number 7 market share overall, number 4 in health. How do we get there? We get there by being number 1 in terms of the share of health that we sell. We sell more health insurance per premium Thai baht sold than any other company. ค่ะก็บอกอย่างนี้นะเวลาที่เราวัดเมื่อกี้นี้คุณทองพูดไปว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเรามี market share อยู่ที่นำมาแรงที่7นะแต่ว่าในแง่ของเฮลท์เวลาเราเปรียบเทียบแล้วอยู่ที่4แต่ถ้าคือสมมติมาดูสัดส่วนในแง่ของ Allianz เองเนี่ยนะเวลาเปรียบเทียบเรามีปริมาณการขายสุขภาพเยอะกว่าทุกบริษัทค่ะ Again, numbers to be proud of. นั่นเป็นตัวเลขที่คุณทองภูมิใจมาก Now, last year we announced our strategy 2025 set of initiatives. We were very much looking forward in terms of how can we build an even better, stronger, and more dynamic company. ต้องบอกอย่างนี้หน้าที่เราเห็นอันนี้มันเป็นหน้าของกลยุทธ์เนาะแล้วเวลาที่เราพูดถึงกลยุทธ์อะเราไม่ได้พูดถึงปีเดียวเนาะปีที่แล้วเนี่ยคุณทองก็พูดหน้านี้เนาะดังนั้นเนี่ยนี่คือกลยุทธ์ที่เราจะใช้มันไปอีกหลายปีข้างหน้าแต่คำถามก็คือว่าในแต่ละปีนั้นเนี่ยเราจะสร้างความแข็งแกร่งให้แต่ละเสาได้อย่างไร We announced last year 4 pillars to this: growth, product leadership, operating profit enhancement, and franchise or building our company. ค่ะ4 กลยุทธ์ที่คุณทอมบอกว่าได้พูดไปเมื่อปีที่แล้วนะ
อันดับแรกคือการเจริญเติบโตในแง่ของยอดขายอันดับที่2คือการมีสินค้าที่เป็นผู้นำในตลาดอันดับที่3คือการดูว่ามันมีจุดไหนบ้างที่สามารถทำให้บริษัทแข็งแกร่งด้วยกำไรที่มันมีนะคะแล้วก็อันดับที่4จะเป็นในเรื่องของคน In terms of growth, our agency grew by 7%, roughly double the rate of growth in the industry for agencies. ต้องบอกอย่างนี้ค่ะเวลาที่เรามาดูเนี่ยช่องทางของตัวแทนเนี่ยตัวแทนโตมา 7% ค่ะ Our bancassurance partnership grew by 28%. Again, very, very strong performance. และช่องทางธนาคารนะคะ 28% ค่ะถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆจุดหนึ่งค่ะ These growth rates were supported by digital tools, including non-face-to-face onboarding, non-face-to-face sales, as well as digital platform to support sales. ถามว่าทำไมเราถึงเติบโตทั้งที่เรามีโควิดอยู่เนาะเพราะว่าเรามีเรื่อง non face to face เราเอา digital tools เข้ามาใช้ทำให้แต่ละช่องทางสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ Unfortunately, our direct marketing team saw a reduction in premium due predominantly to COVID. One would think that direct marketing you could do also non-face-to-face, but our call centers, due to data privacy considerations, we have to have our staff in the call centers, and COVID impacted those. ถ้าเรามาดูในแง่ของ direct marketing เนี่ยยอดขายเขาลดลงและอันนี้เป็นผลมาจากโควิดเลยนะคะคือพวกเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยโทรศัพท์อะจริงๆโทรศัพท์ที่ไหนก็ได้แต่ว่าความที่ call center นั้นเนี่ยทำงานกับdata ที่มันต้องถูก control เนาะถูกล็อกคือไม่สามารถเอา data ออกไปได้ทุกคนจะต้องมาที่ center แปลว่าอะไรเมื่อโควิดเกิดขึ้นเขามาที่ center ไม่ได้ขายไม่ได้นะครับ Overall, a 4% growth rate in a challenging market environment. ต้องบอกว่าและนี่คือคอมไบรวมกันเนี่ยมันก็คือเป็น 4% ที่เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงนะในแง่ของทั้งคอมพานีนะคะในสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ Now, we are number one in terms of share of health sold because we focused much earlier on health as a business line, health as a product. เมื่อกี้นี้คุณหมอพูดถึงเรื่องของสัดส่วนของการขายสินค้าสุขภาพที่เราเป็นที่หนึ่งนะถามว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเพราะว่าเราเริ่มที่จะให้ความสำคัญกับสินค้าสุขภาพมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว But we're not resting on our laurels. We continue to improve our health offerings, making them more and more accessible to different segments in the Thai society and making sure that we meet their needs. ค่ะและมันไม่ได้หมายความว่าการที่เราพัฒนาสินค้าสุขภาพมาหลายๆปีเนี่ยแปลว่าเราควรจะหยุดแล้วก็ดูแล้วก็เรียกว่าอะไร enjoy กับจุดที่เราเป็นอยู่แต่เปล่าสิ่งที่เราทำก็คือว่าเรามาดูค่ะว่าสินค้าสุขภาพของเรานั้นเนี่ยมันมีครบทุกเซกเมนต์ไหมมันมีอะไรที่เราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ Last year in March, before the third wave of COVID came, we launched My Health Survival Power. That product was geared for people, for the mass of the great majority of Thai citizens to insure themselves at an affordable price. ปีที่แล้วตอนเดือนมีนาคมนะคะอาเลียนชิชยาได้เปิดตัวสินค้าชื่อว่า My Smile กระเป๋านะคะมันเป็นสินค้าที่ให้ความคุ้มครอง1 ล้านแล้วก็เบี้ยไม่ถึง1ถ้าเกิดสมมติมีเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่มาในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของโควิดพอดีนะคะคนอาจจะอยากมีสินค้าประกันสุขภาพแต่ไม่ได้มีกำลังซื้อมากมายดังนั้นสินค้าตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ We also took the opportunity last year to revamp our high net worth proposition, targeting better services and better coverage for those people that can afford superior service and coverage. ในขณะเดียวกันมันไม่ได้เป็นกลุ่มแมสหรือว่ากลุ่มร่างที่เราดูว่าคนจำนวนมากเนี่ยน่าจะอยากซื้อแล้วก็สามารถจ่ายกันได้เราดูถึงในสินค้าที่คนที่มีเงินมากขึ้นและอยากจะจ่ายสามารถจ่ายเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันเซกเมนต์นั้นเราก็ให้ความสำคัญครับ The point that I want to get across is that our commitment to health and our leadership in health, we will continue to protect by offering products for every segment that meet their needs. ค่ะสิ่งที่คุณทอมอยากจะย้ำก็คือว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับสินค้า
ค้าสุขภาพแล้วเวลาที่เราพูดถึงสินค้าสุขภาพนั้นเนี่ยเรามาดูด้วยค่ะว่ากลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มนั้นเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันอย่างไรและเราให้การพัฒนาสินค้าเหล่านั้นอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เราสามารถตอบโจทย์ได้ทุกเซกเมนต์ค่ะ Now, in terms of operating profit, we've done a lot of things in terms of managing the space that we have, extracting some benefits out of work from anywhere, work from home. But there are two initiatives in particular that I want to highlight. ในแง่ของเสาที่เป็น operating profit หรือว่ากำไรนั้นเนี่ยมีอยู่สองสิ่งที่คุณทอมอยากจะเล่าให้ฟัง The first is our Plus X campaign, which is our cross-sell upsell campaign, designed to better understand our customers' needs and meet those needs at the time that they have them. ต้องบอกนี้มันมีแคมเปญที่เราเรียกเขาว่า plus x แคมเปญนี้เนี่ยมันเป็นแคมเปญที่เรา cross sell up sell กับลูกค้าของเราปัจจุบันวิธีการของเราก็คือว่าเรามาดูค่ะว่าลูกค้าปัจจุบันนั้นเนี่ยมีสินค้าอะไรและเขาน่าจะต้องการอะไรอีกลูกค้าบางคนเนี่ยอยู่เรานานมากแล้วบางทีอาจจะแบบว่าค่าห้องอาจจะไม่ cover แล้วกับปัจจุบันนะคะยกตัวอย่าง Now, I'll talk a little bit more about that later as we look forward, but I also want to mention our initiatives in cashless as well as claims API or the ability to pay claims without reimbursement. อีกจุดหนึ่งที่คุณทอมเน้นก็คือเรื่องของการ drive cashless นะคะคือการที่เอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อทำให้วันนี้ลูกค้าเนี่ยสะดวกมากขึ้นในการที่จะต้องไม่ต้องเจอตัวเป็นๆหรือไม่ต้องส่งเอกสารและแต่สามารถทำทุกอย่างบนมือถือได้ And those initiatives are paying off not only in terms of making our processes more effective, but also in terms of enhancing the customer experience by making it easier to make claims, by making it easier to make payments, etc. ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันมาช่วยในเรื่องของกำไรอย่างไรได้บ้างต้องบอกนี้ค่ะอันดับแรกมันทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น2เร็วขึ้น3ลูกค้ารู้สึกว่าสะดวกสบายแล้วก็ง่ายต่อการทำงานมากขึ้นนะคะอันนี้เราหมายถึงเรื่องของการส่งเคลมออนไลน์ด้วยนะดังนั้นเนี่ยเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกสะดวกสบายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ Finally, in terms of our own company health, if you will, we every year take the Allianz engagement survey of our own employees. We are number 3 in the global Allianz family in terms of our inclusive meritocracy index and in the top 5 for both our employee engagement as well as our work well index. ต้องบอกนี้ค่ะว่าตัวเลข2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขการวัดความสุขของAllianzอยุธยา employee พนักงานของเรานะคะเวลาเราวัดปีละครั้งและเราเปรียบเทียบกันทั่วโลกนะคะ2ตัวนี้แหละคือ2ตัวที่บ่งบอกค่ะว่า Allianz อยุธยาเนี่ยตัวแรก IMIX นะคะเป็นอันดับ3จากทั่วโลกแล้วก็engagement หรือว่า work well ความรู้สึกว่าแบบว่าทำงานกับเราแล้วมีความสุขเนี่ยอยู่ในอันดับ5จากทั่วโลกนะ70กว่าประเทศทั่วโลกAnd these are impressive numbers, but they're also challenging given the current environment, the work from home environment, etc., where it is very easy for employees to become less engaged. ต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวเลข2ตัวนี้เนี่ยถือเป็นตัวเลขที่เราภูมิใจตัวเลขหนึ่งนะเพราะว่าการที่มันเกิดโควิดเนี่ยมันทำให้พวกเราต้องทำงานที่บ้านเราไม่ค่อยได้เจอกันแต่เรายังคงได้อันดับสูงในแง่ของการที่พนักงานในองค์กรยังรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรยังรู้สึกว่าใกล้ชิดกับการทำงานร่วมกันนะคะ And so I'm very proud of our initiatives in the areas of, for example, counseling for our employees should they face issues or have concerns. I'm very proud of those initiatives. And I take this as being that Allianz Megadaya is great for the shareholders, great for our customers, but also great for our employees, overall for all stakeholders. ต้องบอกอย่างนี้คุณทอมมอง2ตัวเลขนี้ด้วยความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าบอกกว่าที่เราจะได้ตัวเลขนี้แปลว่าอะไรเราทำงานหนักมากนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าพนักงานในองค์กรรู้สึกมีความสุขยกตัวอย่างมันมีกิจกรรมที่เราให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์หาหมอสมมติว่าเขามีความรู้สึกอยากปรึกษาจิตแพทย์เนาะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่และอันนี้เนี่ยมัน
เป็นsecret มันไม่ได้หมายถึงว่าบอกให้ทุกคนรู้ดังนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เราทำให้พนักงานรู้สึกว่าเราใส่ใจดูแลในเกินที่หนึ่งดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่ตัวอย่างเดียวแต่ว่าตลอดระยะเวลาของโควิดเนี่ยเรามีกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะที่ทำให้พนักงานของเรารู้สึกว่าเราอยู่กับพนักงานเราช่วยเหลือแล้วก็ให้การสนับสนุนในการทำงานให้อย่างดีดังนั้นคุณทอมนะคะถ้าภูมิใจว่าอาเลียนชิ้นยานั้นเนี่ยดีต่อผู้ถือหุ้นดีต่อลูกค้าและดีต่อพนักงาน And just to emphasize the positive perception of our customers and our service, I mentioned 900 million COVID claims. I would also say that based on independent surveys, we are ranked number 1 in terms of loyalty leader from our customers' perception view at the moment of truth, in terms of claims, in terms of product, in terms of value, etc. You see Allianz Ayudaya on the left there, we're ranked number 1 in terms of our competitors in terms of net promoter score. ค่ะและหน้านี้เป็นหน้าที่พวกเราอาจจะคุ้นชินนะเพราะว่ามันเป็นปีละครั้งที่ Allianz India ถูกวัดแล้วก็วัดเปรียบเทียบกับ Allianz ทั่วโลกนะคะเป็นบริษัทวิจัยที่ Allianz จ้างนะคะแล้วก็มาถามลูกค้าของเราว่ามีความพึงพอใจกับ Allianz India มากน้อยแค่ไหนในแง่ของการบริการในแง่ของสินค้าในแง่ของเคลมนะคะทุกแง่เลยนะคะและนี่คือคะแนนนี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ยืนยันว่าเราดูแลลูกค้าของเราและลูกค้าของเรารู้สึกดี So let me just summarize 2021 in review. A great year for shareholders with record profits. A great year for our customers. 900 million worth of COVID claims paid and still loyalty leader in terms of service. And finally, a great year in terms of our employees ranked in the top 3 to 5 of the entire Allianz Group. I'd say that was a good year. คุณทอมสรุปนะคะว่าปี 2021 เป็นปีที่ดีมากสำหรับผู้ถือหุ้นเพราะว่าเราทำกำไรได้ดีเป็นปีที่ดีมากสำหรับลูกค้าเพราะว่าเราจ่ายเบี้ยสินใหม่ไปเกือบ1,000 ล้านและเรายังคงเป็นที่หนึ่งในใจลูกค้าและเป็นปีที่พนักงานของเราให้คะแนนองค์กรได้อย่างดีทีเดียวกว่า 70% ทั่วโลกเนี่ยเราอยู่ระดับท็อป 5 นะคะดังนั้นถือว่าเป็นปีที่ดีมากค่ะสำหรับการเรียนชิ้นใหญ่ประเทศไทย Let's take a look looking forward. We're not complacent. We actually want to do even better next year. ค่ะถามว่าดีแล้วถ้างั้นเราไม่ต้องทำอะไรไหมไม่ใช่นะคะดังนั้นในปี 2022 ถามว่าจะไปต่อให้มันดีกว่าเดิมอย่างไรได้บ้าง These are our targets for next year. 35 billion, roughly 35 billion worth of gross written premium. That includes premium on existing business. 6.5 billion worth of new business premium, of which 3.4 billion in health, which is a significant share and an increasing share of our health in terms of our total premium. ค่ะ3ตัวเลขนี้นะคะเป็นเป้าของปี 2022 เกือบ 35,000 ล้านเป็นเบี้ยประกันรำรงนั่นหมายถึงเบี้ยปีต่อด้วยนะคะ 6.5 ล้านคือเบี้ยปีแรกนะคะเบี้ยประกันปีแรกและ 3.4 เป็นส่วนหนึ่งของเบี้ยปีแรกที่เป็นสัดส่วนที่เพิ่มเติมของเบี้ยสุขภาพที่เราตั้งใจที่จะขายเพิ่ม This will represent a 5% growth in terms of new business. We're expecting tremendous growth from our agency, and I'll talk a little bit later about how we expect that, but also growth from our bank insurance channel as well as our direct marketing and employee benefits channel. โดยรวมแล้วเนี่ยเบี้ยรับปีแรกนะคะจะโตประมาณ 5% นะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณทอมจะลงว่าในแต่ละชาแนลนั้นเนี่ยจะมาอย่างไร Now, how are we going to achieve those numbers? Same strategy, but different initiatives. ถามว่ากลยุทธ์ของเรานะคะที่เราจะไปถึงเป้านั้นเป็นอย่างไรเป็นกลยุทธ์เดิมนะคะที่เราพูดถึงมี4 สัปนะคะแต่ว่ามันจะมีกิจกรรมใหม่ภายใต้กลยุทธ์เหล่านั้น In terms of our growth, again, we expect a higher growth rate from our agency, and we plan on doing that through continuing to invest in our elite program and our friends of agency program. ในแง่ของช่องทางฝ่ายขายตัวแทนนะคะแน่นอนเราพูดถึงการเจริญเติบโตและการเจริญเติบโตนี้มันจะมาจาก
อันที่หนึ่ง Elite โปรแกรมมันคือโปรแกรมที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้การสนับสนุนตัวแทนที่มีความสามารถนะคะมีผลงานนะคะแล้วก็ขยายขอบข่ายความสามารถของตัวเองนะคะในขณะเดียวกันก็เป็น FOA ด้วย Now, our elite program, I think, is unique in the industry. We have always rewarded successful salespeople, and we will continue to do so. คุณพร้อมย้ำว่าในแง่ของ Elite นั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือการให้รางวัลกับคนที่มีผลงานที่ดีและสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่อง But we're also looking for growth, not just from individual sales, but from building franchises and building teams. And quite frankly, our agency leaders are great at building their own business, their own franchise. และที่สำคัญการเจริญเติบโตเราเข้าใจแหละว่าถ้าเกิดเป็นคนเดียวเก่งมันก็ได้แค่นี้ถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคนเก่งสามารถขยายความเก่งของตัวเองและสามารถสร้างทีมให้เก่งแปลว่าการเจริญเติบโตมันก็จะคูณขึ้นไปหลายๆเท่า The elite status encourages through additional incentives, through recognition, through a variety of different mechanisms, encourages general managers to develop more assistant vice presidents, AVPs to develop more agency leaders, and agency leaders to recruit more, building sustainable entrepreneurial franchises. ดังนั้นสิ่งที่เราทำภายใต้ Elite โปรแกรมแปลว่าอะไรคนจะเป็น Elite ได้เขาก็จะต้องสามารถสร้างทีมให้มีความแข็งแกร่งภายใต้เขาและสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มาแค่ชื่อมันมาพร้อมรางวัลมากมายนะคะ So our elite GM AVPs, general managers, and assistant vice presidents grew at 40% year on year compared to the agency growth rate of approximately 7%. ถามว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับ Elite GM AVP นะคะก็คือว่าคนที่ดูแลทีมใหญ่ๆเนาะถ้าเกิดเขาได้ตำแหน่งเนี้ยแปลว่าเขามีความสามารถถูกปะคุณทอมย้ำว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีผลผลิตถึงมากกว่า 40% อ่ะในขณะที่เปรียบเทียบGM ทั่วไปเนี่ยมีผลผลิตเติบโตประมาณ 7% As I mentioned, we have great entrepreneurs and franchise builders in our agency, and we want to continue the strategy of recognizing them and rewarding them for building sustainable, viable franchises for the future. ดังนั้นเวลาที่เราทำธุรกิจแน่นอนแล้วเราก็ต้องมาดูว่าคนที่ทำดีมีผลงานเขาจะต้องได้รับรางวัลเพื่อทำให้รู้สึกว่าอยากไปต่อนะมีแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างทีมแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน In terms of our bank insurance channel, we are optimistic that with the opening of the economy and the turning of the economy, that we will see more business through our bank partner, which is Kunti, and we'd like to focus on credit life and on health. Health is a very difficult product to sell through a bank channel, but we believe that through careful training and customer service, that we can also open up that channel dramatically. ค่ะในแง่ของช่องทางธนาคารนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณหมอคาดหวังก็คือว่าเมื่อโควิดมันเรียกว่าอะไรอ่ะสถานการณ์มันดีขึ้นนะคะไม่ได้รุนแรงเชื่อว่าเราน่าจะมีธุรกิจเข้ามาทางช่องทางธนาคารเยอะขึ้นแปลว่าเราน่าจะสามารถเติบโตในแง่ของเครดิตไลฟ์ได้เยอะขึ้นแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือการขายสินค้าสุขภาพผ่านช่องทางธนาคารแน่นอนช่องทางนี้มันดูเหมือนยากนะคะในแง่ของการขายสินค้าสุขภาพแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราให้ความสำคัญกับการบริการและศึกษาขั้นตอนการเดินทางของการซื้อการขายเราน่าจะไปถึงจุดที่เราสามารถให้การบริการสินค้าสุขภาพผ่านช่องทางธนาคารได้ค่ะ In direct marketing, you saw the number, we were about 16% down last year. For direct marketing, just to get back to where we were, would represent a 16% growth rate, but we want still a little bit more. We remain number one in direct marketing. We're about 40% market share. We want to continue to grow, but catch up first. ค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าในแง่ของ direct marketing พวกเราจำได้นะอาเลนทิยาเป็นที่หนึ่งในช่องทางนี้และยังคงเป็นที่หนึ่งเพราะว่า
เรามี market share อยู่ประมาณ 40% นะคะแต่ถามว่าปีนี้ 2022 ช่องทางนี้จะเป็นอย่างไรถ้าดูปีที่แล้วเราลดลงไปค่อนข้างเยอะนะคะปีนี้ก็คือกลับมาในจุดที่เรายืนอยู่ก่อนนะคะ And finally, for our employee benefit program, in addition to be remaining competitive in the highly competitive world of servicing our corporate customers, we also want to do worksite marketing in order to make individuals aware of additional coverage for their family, for their parents, for their children, for critical illness, etc. Additional coverage that they may need, and we want to meet those needs. ต้องบอกนี้ employee benefit เนี่ยมันเป็นลูกค้าองค์กรเนาะแล้วก็สิ่งที่เรากำลังมองแล้วก็เข้าไปดูก็คือเรื่องของเว็บไซต์แต่ว่าอะไรลูกค้าองค์กรจะได้รู้จักอารีวิทยาและสามารถรู้ได้ว่าเขาสามารถที่จะซื้อสินค้าเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องญาติๆนะคะอย่างไรได้บ้างในฐานะบุคคล And I have to say, these are initiatives for 2022. These are medium-term initiatives. These are not, let's pay a lot more incentives to get a boost in sales. These are truly initiatives to build a better and growing business over the medium term. ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ากลยุทธ์ทั้ง4อันที่คุณหอมพูดมานั้นเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เราเจริญเติบโตในช่วงตรงกลางคือมันไม่ใช่แบบว่าสูงสุดแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับการไปเรื่อยๆ medium term จะยังไงดีอ่ะมันไม่ใช่จุดเริ่มต้นแต่เป็นตรงกลางที่เรากำลังจะก้าวไปต่อนะคะ In terms of our product leadership, we plan on continuing to innovate in the health space, in the agency, the bank insurance, and the direct marketing channel in order to maintain our leadership position in health. เมื่อกี้นี้คุณหอมพูดไปถึงเรื่องของช่องทางการขายนะเพื่อการเจริญเติบโตแล้วอันนี้เป็นเรื่องของสินค้านะคะในแง่ของสินค้าสุขภาพนะคะก็คือทุกช่องทางเลยที่เราให้ความสำคัญเพื่อที่จะพัฒนาสินค้าสุขภาพให้กับทุกช่องทาง But this year we will also be focusing on strengthening our savings and investment product shelf. We will be enhancing our unit-linked offerings to include foreign funds and unit-deducting riders. Unit-deducting riders are something that helps our customers to get protection, health insurance protection, life insurance protection, while at the same time investing their money wisely. ในแง่ของเซฟวิ่งเนี่ยเราคุณหอมได้พูดย้ำไปในแง่ของปีนี้เราให้ความสำคัญมากนะคะเราจะมีสินค้าที่เราเรียกว่า Unit Deductible Rider นะคะซึ่งมันสามารถทำให้ลูกค้าสามารถซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพพร้อมๆกับ invest หรือว่าลงทุนไปด้วยในสินค้าแบบนี้ In between there is the new hybrid plan. Savers and investors in Thailand through the insurance market are faced with two extremes. Either a guaranteed product, which is becoming more challenging in the low interest rate environment, or a unit linked without a guarantee, which transfers the full investment risk onto the customer. ต้องบอกอย่างนี้คุณทอมอธิบายว่าในแง่ของสินค้าออมในประเทศไทยมันได้เจอกับความท้าทายนะเพราะว่าสินค้าที่เราเห็นกันมีอยู่2อย่างหนึ่งก็คือการันตีกับอีกอันหนึ่งที่เป็นอยู่ดีก็คือไม่การันตีเลย The hybrid product that we're working together with our regulator in order to launch this year sits somewhere in between. It offers a guarantee, but not 100%, allowing the customer to participate in investment returns, allowing us to serve their needs appropriately. So we're really optimistic about this product. We think that it's going to fill a need for our customers that can take some risk, but not the full risk of the unit. ทีนี้พอเราเห็นตรงกลางนั้นไฮบริดมันเป็นตรงกลางระหว่าง2อันนะคะก็คือว่าสิ่งที่เรากำลังเวิร์กอยู่กับทางคมพตอนนี้ก็คือว่าเป็นสินค้าที่มันมีส่วนหนึ่งที่เป็นการันตีแต่ไม่ได้การันตีทั้งหมดและมีส่วนหนึ่งที่เอาไปลงทุนเพื่อที่จะสามารถให้ลูกค้าเนี่ยได้อะไรที่มันมากกว่าเดิมนะคะดังนั้นอันนี้มันอยู่ตรงกลางI had mentioned about our initiatives, our process initiatives in order to better understand our customer needs and meet them. ค่ะ
เมื่อกี้นี้คุณทอมไปพูดถึงเรื่องของ Plus X Program ที่อยู่ภายใต้เสาที่เรียกว่า OP นะคะ So Pat is leading this program, and what we do is we have 1.6 million customers right now. We look at the data that we have, and we try to understand those customers and segment them by their needs. ค่ะก็คือโปรแกรมนี้เนี่ยที่ได้เข้ามาดูแลนะคะสิ่งที่คุณทอมพูดถึงก็คือว่าวันนี้อาเรนจิวิทยามี 1.6 ล้านลูกค้านะคะดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราดู Data ของลูกค้าทั้งหมดและมาดูว่ามีอะไรที่ลูกค้าของเราต้องการ And after we use data analytics to understand our customers, we then design experiments to test.Is there in fact a need that we could be meeting? และเมื่อเราดู Data แล้วเนี่ยมันก็คือมีการตั้งสมมติฐานใช่ไหมว่าลูกค้าเราน่าจะอยากต้องการแบบนี้และเรามีการทดลองค่ะว่าลูกค้าเราต้องการแบบนี้จริงหรือไม่ And some of these experiments include upsell and cross-sell. Does a customer with a savings product that does not have a health product need a health product or critical illness or personal accident coverage?ต้องบอกนี้ค่ะว่าไอ้ส่วนของการทดลองส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของการเสนอสินค้าที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับลูกค้าเช่นสินค้าที่ลูกค้ามีอาจจะเป็นแค่ประกันแบบการออมแล้วก็เป็นมาตั้งนานแล้ววันนี้ทุกคนอยากได้สินค้าสุขภาพเรามีสินค้าสุขภาพที่น่าสนใจเสนอให้กับลูกค้าดูว่าลูกค้าต้องการหรือไม่อย่างไร So paid up customers. Do customers who have finally paid up the last of their insurance premium on a savings product, do they have additional savings need for retirement? ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าสำหรับลูกค้าเพศอัพแปลว่าจ่ายครบหมดแล้วล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าน่าจะมีการเก็บเงินเพื่อที่จะจ่ายแต่ละเดือนถูกไหมจ่ายแต่ละปีดังนั้นเราก็จะถามลูกค้าต่อว่าเฮ้ยอยากจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปเซฟต่อเพิ่มเพื่อซื้อสินค้าต่อหรือไม่ And something that I'm very proud of because it's one of the things that only Allianz can offer in the Thai market. Do our life and health customers have a need for automobile insurance, for home insurance, and vice versa? Do our automobile customers have a need for health insurance, for accident insurance, etc.? และอันเนี้ย Joint Customer มันเป็น One Alliance เนาะถ้าเกิดพวกเราจำได้เราเป็นบริษัทหนึ่งที่มีจุดยืนที่น่าจะแตกต่างกับบริษัทอื่นในแง่ของการเสนอขายสินค้ากับลูกค้าเราไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หรือว่าเป็น non life นะคะดังนั้นเราก็มาดูว่าลูกค้าของสองบ้านนั้นเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะได้สินค้าของอีกบ้านหนึ่งหรือไม่ And we all know that the economic impact of COVID has been stressful. Many families are finding the need for liquidity, may find it difficult to make payments. We started experiments in the area of policy loans, providing liquidity for our customers, but also on persistency, working together with our customers to the extent to which they cannot meet their insurance premium payments for very necessary health insurance. Can we restructure the payment? Can we restructure the account? Can we defer some of the payments, etc.? How can we help our customers to afford the health insurance that they need?ต้องบอกว่าในแง่ของ policy loan พวกเราทราบกันอยู่แล้วนะว่าการที่ลูกค้ามีกรมธรรม์เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะกู้จากเงินในกรมธรรม์นะคะเพื่อไปใช้ในยามฉุกเฉินแล้วก็ช่วงระยะเวลาแบบนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนน่าจะเข้าใจนะว่ามันมีความยากลำบากนะคะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเสนอให้กับลูกค้าส่วนเรื่องของ persistency เนี่ยต้องบอกอย่างนี้อัตราความยั่งยืนแปลว่าอะไรเมื่อลูกค้าไม่มีเงินลูกค้าไม่มีเงินลูกค้าก็ไม่อยากต่อหรอกดังนั้นเนี่ยกรมธรรม์ก็อาจจะแหลกสิ่งที่เราทำก็คือว่าถามลูกค้าค่ะว่ามีอะไรให้เราช่วยเหลือได้บ้างอยากจะลดซัมลงไหมเพื่อที่จะจ่ายเบี้ยให้มันน้อยลงหรือจะเปลี่ยนวิธีการจ่ายเบี้ยให้มันเป็นแบบอื่นที่สามารถเหมาะกับลูกค้าและสามารถช่วยเหลือลูกค้าได้ Again, these are not one-off campaigns. These are programs based on a clear analytical understanding of our customer needs, designing experiments to see whether in fact those needs exist, and then meeting those needs for the benefit of our customers. ต้องบอกว่าโปรแกรมอันนี้มันไม่ใช่เป็นครั้งเดียวแน่นอนมันเป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องทุกวันเพื่อที่จะศึกษาข้อมูลของลูกค้าอย่างต่อเนื่องค่ะ Finally, with regards to our franchise, we will continue to strongly support the development and the engagement of our people.
We are a successful company because of our employees, because of our management, and because both form an effective team. เสาสุดท้ายเป็นเรื่องของคนแน่นอนสิ่งที่คุณทองย้ำก็คือว่าเรามีจุดยืนในการที่จะทำให้พนักงานของเรามีความสุขเพราะเราเชื่อว่าถ้าเกิดพนักงานมีความสุขก็สามารถที่จะทำสิ่งดีๆให้กับลูกค้าได้ And in terms of customer experience, we will continue to invest in market surveys, in understanding, walking through the same processes that our customers walk through to better understand where are the pain points and how can we improve our service to our customers to keep them happy. ค่ะแล้วก็ในแง่ของลูกค้านะสิ่งที่เราจะต้องให้ความมั่นใจก็คือว่าลูกค้าจะต้องมีความสุขกับการบริการของเรานะคะมีความสุขกับข้อมูลสื่อสารที่เราส่งไปให้ดังนั้นมันสำคัญมากในการที่เราจะเข้าใจการเดินทางของลูกค้าในแต่ละช่องทางการให้บริการการใช้บริการนะคะว่ามีความสุขหรือไม่อย่างไรและมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขบ้าง So the key takeaways in 2021 we offered a great performance for shareholders, for customers, as well as for our employees. บทสรุปนะคะในปี 2021 นะคะเราทำได้ดีถึง3จุดด้วยกันก็คือ1ดีสำหรับผู้ถือหุ้นดีสำหรับลูกค้าและดีสำหรับพนักงาน We plan on doing the same, and as a team, we are committed to doing the same for next year, focusing on profitable growth, health leadership, and leadership in terms of customer experience. และในปี 22 คือปีนี้นะคะสิ่งที่เราให้ความสำคัญก็ไม่ได้แตกต่างนะคะ3 สเต็ปโฮลเดอร์นั้นเนี่ยยังคงอยู่แต่ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องการเจริญเติบโตจากตัวเลขที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ So Pat, I think I'm done with my presentation. I'm open for questions. ค่ะและนั่นคือหน้าสุดท้ายของคุณทอมนะคะตอนนี้คุณทอมเปิด